ามแรงข้างทุ่งหนองหานตายนั่งเบิ่งฟ้าคือทอดแก้วตาเจ้าไปสิเลยพระธาตุเชิงทุ่มทางข่าวผู้ผ่านบ้านเฮายังคอยเสมอใจเข้มคือเกลอแท่บ่น้องสาว